ผลิตในไทยเสียไม่ต้องทิ้งซ่อมได้หมดอะไหล่ครบจบในด้ามเดียวด้ามอเนกประสงค์ประจำบ้าน SmileArm ที่สามารถปรับระดับความยาวได้ถึง 7 เมตรใน 5 ท่อนและยังสามารถซื้ออะไหล่ด้ามมาต่อเสริมความยาวเพิ่มได้อีกครับตัวด้ามผลิตจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบาแข็งแรงไม่เป็นสนิมข้อต่อทำจากไนลอนที่มีความแข็งแรงกว่าพลาสติกชนิดอื่นๆกลไกตัวล็อกผลิตจากพลาสติกป่องที่สามารถทนแรงกระแทกได้สูงออกแบบมาให้ใช้งานง่ายทำให้ล็อกแน่นมากหากกลไกตัวล็อกหลวมเพียงขันน็อตตัวล็อกก็กลับมาแน่นเหมือนใหม่ด้ามอเนกประสงค์สามารถหาซื้ออุปกรณ์ของ SmileArm ซึ่งมีให้เลือกมากกว่า15แบบใส่กับด้ามได้ตามการใช้งาน